สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตการตั้งค่านะครับในโปรแกรม Adobe Photoshop สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนาะเราดึงเครื่องมือออกมาหรือว่าเผลอกดปิดเครื่องมือบางตัวออกไปที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยบางเครื่องมือเราก็จะจำชื่อไม่ได้นะครับเราก็คงจะอยากกลับไปเป็นหน้าต่างแบบเดิมแบบที่ Photoshop มันเคยให้มาตั้งแต่การตั้งค่าเริ่มแรกนะครับวิธีการก็คือเราไปที่ Windows นะครับจากนั้นเราไปที่ Workspace จากนั้นหาคำว่า Reset ครับเราคลิกไป1ครั้งทุกอย่างจะกลับมาเป็นการตั้งค่าของ Photoshop แบบเดิมนะครับเรียบร้อยครับเข้าสู่หน้าต่างเริ่มต้นของการใช้งาน Photoshop แล้วนะครับ But it's too late now I remember you and me And how careless we could be All day and all night We'd stay up, it felt so right